พี่เป็นโนบิตะใส่แว่นถ้าน้องจะรักพี่ไหมถ้าพี่น่าเรียนไม่เก่งเล่นกีฬาก็ไม่เด่นน้องจะมองพี่ไหมไม่มีโดราเอมอนมีแต่ใจอ่อนนอนกับท่าทางที่ไอหันมามองพี่สักนิดสะกิดแม่สักหน่อยบอกแม่ว่าหนุ่มน้อยคนนี้มีดีที่ใจพี่ไม่ใช่จ่ายแอนบอแมนซูเปอร์ฮีโร่บอมีโดเรมอนสีฟ้ามาเปิดกระเป๋าจินโจ้เป็นแค่เด็กบ้านๆไม่ฟุ้งซ่านไม่ขี้โม้มีแต่ใจให้น้องสาวไม่เคยมีข่าวว่าเปลี่ยนโผพี่ก็บอกได้รอดไม่มีทรัพย์สินกองโตแต่ว่าอยากเป็นเบอร์หนึ่งในใจซ้ำวัยคนก็ไม่มีเครื่องย้อนเวลามีแต่คำว่ารักเธอ